ครับลำลูกค้าคุณโอมครับนะครับลำประกอบใหม่ครับ QAVR 220นะครับเฟรมคาร์บอนหนามากนะครับเออบอร์ดก็บอร์ดเทพครับบอร์ด F3 ลำนี้สเปคเทพนะฮะเป็นระบบ4เซลล์ครับลูกค้าต้องการระบบ4เซลล์นะฮะบอร์ดเป็น F3 ครับเฟิร์มแวร์ SP Racing มอเตอร์เป็น EMAX ตูดแดงตัวแท้นะครับตัวแรงครับแล้วก็ใจใบ3เบส5นิ้วให้นะครับบูโนตครับติดกล้องติดตัวส่งภาพทุกอย่างนะครับเรียบร้อยนะครับก็นี่นะครับให้ดูมุมกล้องขยับได้นะครับสามารถปรับได้ครับสปีดเลตเติ้ลบี30 แอมป์นะครับแท้ครับเราลงเฟิร์มแวร์ให้แล้วก็เปิดวันช็อตเปิดแดมไลท์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับลำนี้มีแดมไลท์แล้วมีแอร์โหมดด้วยนะครับวิทยุครับสวิตช์ C นะครับเป็นไฟโหมดครับบนสุดก็คือแองเกิลเหมือนเดิมครับปล่อยมือเด้งกลับนะครับตีลังกาไม่ได้กลางฮอริซอนปล่อยมือเด้งกลับปล่อยมือเด้งกลับตีลังกาได้ครับล่างสุดเป็นอะโคครับนะครับแล้วก็อันนี้ลำนี้จะมีแอร์โหมดนะครับใช้สวิตช์ F ครับเผื่อเราใส่แว่นบินแล้วจะได้มือเรามองไม่เห็นนะมือเราจะคำง่ายกว่าอยู่ด้านบนนะฮะคำคือสับเข้าเป็นแอร์ครับสวิตช์ F สับเข้าเป็นแอร์โหมดสับถอยหลังก็คือปิดแอร์โหมดนะครับแอร์โหมดคืออะไรก็คือปกติเนี่ยลำพวกเนี้ยถ้าเราใส่แว่นบินเนี่ยเวลาเราลงจอดปุ๊บเนี่ยเขาจะนิยมเซตให้เอาคันเร่งลงล่างสุดปุ๊บมันดับเลยนะครับเพื่อจะได้ลงจอดง่ายเพราะเราใส่แว่นนะครับเพื่อไม่ให้ใบมันตีพื้นนั่นเองคราวนี้มันก็จะเกิดปัญหาเวลาบินกลางอากาศบางทีเราเผลอเร่งเอามาล่างสุดปุ๊บมันดับกลางอากาศครับใบพัดมันก็จะหยุดหมุนกลางอากาศนะฮะเพื่อลดปัญหานี้ก็คือเราเปิดแอร์หมดต้องเปิดกลางอากาศนะครับบินขึ้นไปก่อนแล้วเปิดแอร์หมดนะครับเราสามารถช่วงคันเร่งเนี่ยเร่งลงมาได้ยันล่างสุดนะครับมันก็จะรู้สึกลอยๆอยู่คือมันใบพัดมันจะไม่ดับครับแล้วลำจะรู้สึกเหมือนบินเครื่องบินคือมันจะลอยอาการบินจะดีกว่านะครับแต่ข้อจำกัดก็คือก่อนจะลงจอดนะครับต้องปิดแอร์หมดก่อนเสมอนะครับแล้วถึงจะลงจอดไม่งั้นมันจะกระเด้งนะครับเวลาลงจอดนะครับก็ทดลองเล่นดูได้ครับแอร์โหมดนะครับโอเคทดลองบินกันนะครับเปิดครับ Welcome to OpenTX ธานิตครับวิทยุลูกค้าซื้อตัวใหม่ครับเป็นธานิตพลัสตัวใหม่นะครับเสียบแบตครับตัวนี้มีไฟเราติดไฟตัวหลังเป็นตัวเทพครับก็ต้องสเปคเทพก็ต้องมีนะครับเห็นไหมฮะมีซ้ายขวาหน้าเห็นไหมฮะมีสี LED ครับเวลาอาร์มก็เหมือนกันครับอาร์มมีตรงกลางเป็นตัวอาร์มฮะกลายเป็นสีฟ้าดิสอาร์มเป็นเขียวครับโอเคทดลองบินกันดูครับเหมือนเดิมวิธีการอาร์มเหมือนเดิมนะครับก็อาร์มอย่างนี้ครับนะได้อาการไวมากครับนี่ผมเปิดแอร์โหมดแล้วนะครับชูดดูนะโอ้โหชูดไวมากเลยครับระบบ4เซลล์นะครับแรงจะเหลือเลยครับชุดบนชุดโอ้โหไวมากกล้องจับไม่ทันอาการเมื่อผ่อนคันเร่งจะไม่มีแกว่งเลยนะครับเนื่องจากบอร์ดเป็น F3 ก็มาแก้อาการไวมากครับโชว์ขึ้นไปนะครับแล้วผ่อนลงมานั้นนิ่งมากครับผ่อนลงมาแล้วเบรกไม่มีอาการสั่นเลยครับ
บอดเนียนมากเลย สมบูรณ์นะครับลำนี้นะครับมันแก้อาการไวมาก ผมปล่อยมือคันเร่งนะฮะดันแล้วปล่อยนะดันแล้วปล่อย อืม ไวมากครับ แอร์โหมด ก่อนลงจอดอย่าลืมปิดแอร์โหมดครับปิดเรียบร้อยนะครับมันจะดับเลยครับมันเป็นแดมไลท์นะครับเดี๋ยวผมลองเร่งแล้วเอาลงให้ดูฮะปุ๊บเห็นไหมฮะมันจะเบรกครับผมก็สมบูรณ์ครับพร้อมส่ง